บนทะเลหน้าฝนเหมือนคนได้ยินกันนะครับดังนั้นประหยัดกันนะครับโอเคครับเพลงต่อไปเป็นเพลงที่ออกวางขายครั้งแรกตอนปี1999ครับช่วงนั้นผมกำลังอยู่ม.6ครับจำได้ว่าช่วงนั้นอัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มหนึ่งอัลบั้มที่ผมฟังย้อนไปย้อนมาครับเป็นอัลบั้มที่ผมชอบมากสมัยม.6แล้วก็ที่จริงแล้วส่วนหนึ่งผมเริ่มเป็นคนที่ผมน้อยมาตั้งแต่มัธยมครับดูได้ให้ดูแบบนี้แล้วน้องทำวงนี้เขาก็ผมน้อยเหมือนกันครับเขาชื่อฟรานซ์ฮีลี่เป็นชาวสกอตแลนด์ครับเขามีวงดนตรีชื่อวงทราวิสครับซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงเขาเรียกว่าเพลงชาติของทราวิสซึ่งมันมีความทรงจำกับผมร่วมอยู่ในเพลงนี้เยอะมากแม้ตอนที่ทราวิสมาเล่นในเมืองไทยครับผมกับการมือกีตาร์ที่ไม่ได้มาวันนี้ครับเขาก็ยืนกอดคอร้องเพลงแล้วกางร่มกับผมในคอนเสิร์ตซึ่งก็เป็นบรรยากาศที่น่ารักมากครับคือบางครั้งเราก็ไม่แน่ใจแล้วว่าชีวิตเราแม่งจะมีความซวยอะไรไปถึงไหนยาวนานเท่าไหร่ครับแต่บางครั้งการได้ฟังเพลงนี้ก็รู้สึกว่าบางครั้งความซวยการที่มีฝนตกตลอดเวลาอยู่บนหัวเราหนีไปไหนไม่พ้นมันก็น่ารักดีนะมีเด็กฟังด้วยโทษทีครับเมื่อกี้พูดคำหยาบไปครับไม่เอาคำหยาบไปใช้นะลูก